อรุณสวัสดิ์นะคะเกษตรอินทรีย์ DIY ค่ะเดี๋ยวนกจะพาเพื่อนๆมารดผักนะคะวันนี้เราจะทำการให้อาหารผักอาทิตย์ละ1 ครั้งค่ะด้วยปุ๋ยหมักสุดยอดของเรานะคะอันนี้เป็นน้ำที่พักคลอรีนเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นน้ำฝนนะคะได้มาแบบนี้แล้วเดี๋ยวนกจะผสมจุลินทรีย์ยอดผักลงไปในกระมังเลยนะคะแล้วก็ใช้บัวค่ะตักรดราดผักที่เราต้องการให้ปุ๋ยเขาในสัปดาห์ละครั้งค่ะก็จะผสมไปแบบนี้นะคะกระมังนี้ก็กะเอานะคะการใช้ของนกจะได้ไม่มีสูตรตายตัวค่ะแต่ว่าก็ไม่ใส่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินนะคะคนให้เข้ากันแบบนี้เลยแล้วเราก็จะทำการรดผักนะคะเพื่อนๆให้ปุ๋ยเขา1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะไปค่ะไปรดผักกันค่ะใช้บัวตักรดราดเลยนะคะเป็นบรอกโคลีค่ะก็ปลูกแบบทำปุ๋ยใต้ดินเนี่ยแหละค่ะ
Story DIY